ชัยกับเชิดชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกันวัย30ต้นสองคนกำลังนั่งจิบกาแฟที่ร้อนจัดแก่หนาวกันในเรือประมงลำเล็กของเขาที่พวกเขาได้นำมาดัดแปลงให้เป็นเรืออเนกประสงค์เพราะว่าเดิมทีนั้นมันเป็นเรือไร้หมึกตอนนี้สองคนได้ดัดแปลงให้เป็นห้องนอนอย่างดีและเป็นห้องครัวห้องเก็บของเก็บสมบัติที่พวกเขาได้งมหามาได้สองคนนี้มีอาชีพหาสมบัติใต้น้ำพวกเขาทำกันมานานแล้วตั้งแต่อยู่ในวัยประถมก็เพราะว่าบ้านของพวกเขานั้นอยู่ติดกับแม่น้ำนั่นเองพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่เขาอยู่ต่างก็มีอาชีพนี้กันเกือบจะยกหมู่บ้านซึ่งที่บ้านเดิมของเขานั้นอยู่แถบสมุทรปราการดังนั้นชัยกับเชิดจึงซึมซับวิชาความรู้นี้ไว้ในหัวจนแทบจะไม่ต้องใช้เครื่องมือในการค้นหาน้ำน่ะมันไหลเชี่ยวเหมือนกันนะในคลองตากำนี่นะชัยพูดเมื่อวางถ้วยกาแฟลงกับพื้นเรือที่จอดลอยลำอยู่ริมตลิ่งใช่ว่ะและมีหน้ากากและก็ถังออกซิเจนคาดอยู่ที่หลังพร้อมด้วยปืนฉมวกกันอันตรายไฟฉายใต้น้ำนั้นคาดอยู่ที่หัวตลอดเวลาแต่ว่าพวกเขาจะไม่ใส่ชุดประดาน้ำใส่ชุดปกติธรรมดาเชิดยังจำได้ไม่ลืมในวัยรุ่นของเขาที่เขาลงไปกดแม่น้ำครั้งแรกเขาก็เกือบตายเกือบจะตายซะแล้วด้วยความกดอากาศแรกก็หูอื้อตาลายตามด้วยเลือดกำเดาที่ไหลออกมาทั้งจมูกทั้งหูเพราะแรงดันแรงกดจนพอขึ้นมาเลือดก็แดงฉานไปทั้งหัวแต่ว่าพอค่อยๆทำไปเรื่อยๆร่างกายของเขาก็เริ่มปรับสภาพได้เรื่อยๆในที่สุดช่วงเย็นทั้งคู่ก็ขึ้นมาจากน้ำพร้อมด้วยเงินเหรียญเก่าๆและแจกันจีนโบราณอีก2-3 อันโดยเชิดเป็นคนเก็บได้แจกันลายกรามส่วนชัยได้เงินพดด้วงถ้าว่าพรุ่งนี้เราย้ายไปที่แถวปากน้ำดีกว่าวะแถวปากอ่าวนะตรงนั้นเมื่อสมัยโบราณนะเป็นชุมทางเรือเข้าออกพวกข้าวของก็ไหลไปกองกันตรงนั้นแหละมันก็ดีของเองนะใจแต่ว่าตรงนั้นน่ะน้ำมันแรงผีก็แรงเองก็รู้นี่เราก็ลงกลางวันสิวะเชือกเราก็มีคาถาของเองก็มีไม่ใช่หรือลองดูสักวันไม่ดีรู้วะพอหมดแจ็คพอตขึ้นมาแล้วก็เจอเรือจมสักลำเองมีของเต็มเรือแล้วก็รวยกันไม่รู้เรื่องเลยเชิดพูดอย่างวาดฝันก็ตามใจเองไปก็ไปใช่ตามใจเพื่อนพอรุ่งขึ้นตอนสายทั้งคู่ก็ย้ายไปยังปากน้ำปากอ่าวที่จะมุ่งออกสู่ทะเลแถบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อากาศในเดือนกรกฎาคมช่างอบอุ่นเย็นสบายในยามเช้าสายลมแม่น้ำที่ไหลเอื่อยเฉยเหมือนกับคนขี้เกียจได้โชยมาปะทะกับทั้งสองเหมือนสัมผัสอ่อนโยนจากธรรมชาติที่มอบให้กินข้าวกินปลากันอิ่มก็ตกลงกันว่าตอนบ่ายถึงจะลงงมหาของเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องสแกนเพื่อที่จะหาของให้เรียบร้อยเตรียมเชือกและก็ถังออกซิเจนพร้อมกับมองหาหมายที่จะลงน้ำทั้งคู่จะไม่ลงในยามค่ำคืนเพราะไม่ปลอดภัยและบางทีถ้าในถิ่นใกล้กับชุมชนก็อาจจะถูกมองว่าเป็นพวกหัวขโมยดังนั้นยังต้องลงหากันตอนกลางวันเท่านั้นอย่างไม่เร่งร้อนอะไรใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ไปเรื่อยๆตามประสาคนโสดไร้พันธะไร้ภาระพอตกบ่ายชัยกับเชิดก็เตรียมลงดำเขาทำพิธีเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ดวงวิญญาณใต้น้ำก่อนที่จะลงซึ่งก็ทำกันทุกครั้งเช็คความพร้อมของไฟฉายใต้น้ำอีกครั้งพร้อมกับปืนฉมวกคู่กายและก็ถุงตาข่ายสำหรับใส่สมบัติเองพร้อมหรือยังวะใจเชิดถามคู่หูพร้อมเต็มที่แล้วล่ะแล้วเองล่ะพร้อมค่ะพร้อมเชิดตอบถ้างั้นก็ไปกันไปหาโชคลาภกันนะชัยพูดเอาเคล็ดและค่อยๆโรยตัวลงตามเชือกที่ตีคู่กับสมอเรือและเมื่อลงไปถึงพื้นล่างพวกเขาก็จัดการเอาห่วงที่เอว
คล้องเข้ากับเชือกที่โรยยาวลงมาเชือกนั้นยาวร่วมกิโลทำให้เดินหากันได้เป็นชั่วโมงเมื่อลงไปใต้น้ำสภาพบรรยากาศช่างแตกต่างจากด้านบนโดยสิ้นเชิงยังดีที่ฝนไม่ตกน้ำก็เลยไม่เย็นออกจะอุ่นๆแต่ว่าด้านล่างนั้นมืดสนิทเลยทีเดียวถ้าไม่มีไฟฉายลงไปด้วยแล้วก็แม้แต่แขนของตัวเองก็แทบจะมองไม่เห็นใจกับเชิดเริ่มคลานแล้วก็สอดสายตาตามเครื่องสแกนที่จะส่งสัญญาณเมื่อตรวจจับเจอพวกโลหะและแค่10 นาทีใจกับเชิดก็เริ่มเจอพวกเหรียญโบราณและโลหะอื่นๆมันทำให้ทั้งคู่เริ่มมีกำลังใจจนเกือบ40 นาทีทั้งคู่ก็ต้องกลับขึ้นด้านบนเพื่อเติมออกซิเจนพร้อมกับนำของที่ได้ไปเก็บไว้ก่อนที่จะลงไปใหม่รอบนี้ทั้งคู่เปลี่ยนถังออกซิเจนใช้ถังที่ได้มาที่พวกเขาได้มาใหม่จากอังกฤษล่าสุดรุ่นนี้ดำได้นาน5 ชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ว่าราคาก็สูงลิบลิ่วเราใช้ถัง V9 นี่แหละไม่ต้องขึ้นมาบ่อยๆเพราะว่าข่าวว่ารอบนี้น่ะเราน่าจะงมกันนานเลยทีเดียวละเชิดว่าและก็จริงอย่างที่เขาว่าเพราะว่าหลงไปรอบนี้เจอของแปลกๆที่กองกันอยู่ใกล้ๆปากน้ำเพราะว่าเมื่อพวกเขาลงไปรอบนี้ก็เจอของแปลกๆที่กองกันอยู่ใกล้ๆกับปากน้ำออกทะเลมากเลยทีเดียวและเป็นโชคของทั้งสองที่น้ำไม่ไหลแรงในวันนี้ทั้งที่ปากน้ำปากอ่าวนั้นปกติแล้วน้ำจะไหลเชี่ยวกรากเลยทีเดียวใจที่สายตาไวได้สะกิดเชิดให้ดูบางอย่างไกลออกไปไม่เท่าไหร่เมื่อเชิดเงยหน้าขึ้นมาดูอยู่สักพักเขาก็ยกมือทำสัญญาณโอเคใช่แล้วที่ทั้งคู่เห็นมันเป็นซากเรือโบราณที่จมนอนสงบอยู่ปากอ่าวแต่ว่าจะเป็นเรืออะไรนั่นต้องเข้าไปพิสูจน์ให้รู้ดำรู้แดงรู้แน่ชัดใจทำสัญญาณว่าจะเข้าไปและให้เชิดระหว่างหลังเชิดพยักหน้ารับทั้งคู่ค่อยๆคลานเข้าไปโดยมีเชือกใหญ่ยังคงรั้งไว้อย่างเดิมเรือลำนั้นเก่าคร่ำคร่าคงจะจมลงมาไม่ต่ำกว่า100 หรือว่า200 ปีเป็นแน่แท้มันเป็นเรือสำเภาแบบจีนเห็นได้ชัดเจนจากแสงไฟฉายว่าท้ายเรือที่ตั้งตะแคงอยู่นั่นสูงกว่าหัวที่ต่ำกว่าและก้านใบที่มีลักษณะคล้ายพัดขนาดใหญ่ยังพอมีให้เห็นถึงความอลังการของมันในอดีตและก้านใบที่มีลักษณะคล้ายพัดขนาดใหญ่ก็ยังพอมีให้เห็นถึงความอลังการของมันในอดีตและหลังจากดูลาดเหลารอบๆอยู่ครู่ใหญ่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยไม่น่าจะมีสัตว์ร้ายใดๆทั้งคู่ก็ค่อยๆลุกเดินแล้วก็ตรงเข้าไปในซากเรือทันทีในเรือรั่วสำเภาที่อับปางลงนั้นมันช่างมืดมิดและวังเวงซ้ำเสียงน้ำที่ไหลซัดกระแทกก็ตามหลืบซอกในเรือเสียงแปลกๆยิ่งทำให้น่าสยองใจด้านบนสุดของเรือที่ตะแคงอยู่นั่นไม่มีสมบัติอะไรเหลืออยู่เลยเพียงแต่ปะการังได้ยึดครองส่วนบนไว้แทบจะทั้งหมดแล้วเชิดได้สะกิดใจให้ลงไปในตัวเรือชั้นล่างเมื่อเขามองเห็นบันไดทางลงที่ยังคงอยู่ในสภาพปกติปืนฉมวกในมือของทั้งสองถูกกระชับให้อยู่ในท่าระวังบรรยากาศด้านล่างที่ทั้งคู่ได้ไต่คลานอย่างช้าๆลงไปนั่นยิ่งมืดมิดและทันทีที่พลุบตัวลงไปถึงพื้นล่างจากแสงไฟใต้น้ำอันแรงกล้าที่ได้ส่องไปกระทบนั่น
และทั้งคู่ก็แทบจะช็อกลงณตรงนั้นทันทีก็ในเมื่อภายในห้องชั้นล่างที่ในอดีตเก่าการนั้นน่าจะเป็นห้องพักหรือว่าห้องเก็บสินค้าแต่ว่าบัดนี้กลับมีกลุ่มร่างของคนลึกลับรวม20-30 คนยืนสลอนจ้องมองมายังทั้งคู่อยู่ก่อนแล้วผมเป้าของคนเหล่านั้นมัดยาวเฟื้อยจนถึงเท้าแต่ละคนทั้งหญิงและชายไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลยเนื้อตัวของพวกเขาขาวซีดจนโปรดท่ามกลางความมืดและดูเหมือนตามเนื้อตามตัวจะมีเกล็ดลื่นเป็นเงาวาววับร่างที่ยืนห่างอยู่เบื้องหน้าแค่2-3 วาได้แสยะยิ้มและยกมือโบกเชิญชวนทั้งสองอยู่ไหวๆปับผีน้ำทั้งนั้นน่ะเชิดกับใจร้องตะโกนอยู่ในหน้ากาบกันน้ำแทบจะช็อกตายลงตรงนั้นทั้งคู่หาของใต้น้ำกันมาเกือบ10 ปียังไม่เคยเจอความน่ากลัวสยองใจถึงขนาดนี้อย่างเก่งที่เคยเจอก็เป็นศพที่ตายลอยน้ำหรือว่าจมน้ำและก็ปลาตัวใหญ่แต่ว่ากลุ่มวิญญาณในเรือรวม30-40 คนแบบนี้พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่น่ากลัวอย่างไม่คาดฝันในวันแรกของเดือนกรกฎาคมและไม่ต้องนัดหมายอะไรกันอีกแล้วทั้งคู่ค่อยๆถอยกรูดออกจากห้องด้านล่างอย่างลนลานดีที่ทั้งสองมือมีเชือกเป็นที่ยึดเหนี่ยวไว้ไม่สเปะสปะ เสียงพูดผีใต้น้ำในเรือเริ่มส่งเสียงขยบวิญญาณแล้วและดูเหมือนพวกมันจะค่อยๆล่องลอยตามทั้งคู่ไปอย่างช้าๆเชิดกับชัยล้มลุกคลุกคลานแล้วก็รีบเพ่นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ดูเหมือนว่ายิ่งรีบกลับยิ่งดูช้าพวกสมบัติต่างๆที่หามาได้ในถุงตาข่ายดูจะเป็นตัวถ่วงยิ่งทำให้ช้าและในที่สุดทั้งสองก็ต้องโยนถุงตาข่ายทิ้งในขณะที่ผีน้ำตัวหนึ่งก็เข้าถึงตัวเชิดพอดีและโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวมันก็ได้คว้าหมับเข้าที่คอของทั้งคู่แล้วก็บีบยังไม่ปราณีปราศัยอย่างสุดแรงเกิดเชิดกับชัยร้องและดิ้นคลุกคลักทุรนทุรายในขณะที่พูดผีตัวอื่นๆต่างก็ตรงเข้าลุมล้อมทั้งสองไว้จนบริเวณนั้นดำมืดไปหมดจนมองไม่เห็นตัวเรือเชิดทุรนทุรายเฮือกสุดท้ายขอกัดฟันดิ้นสะบัดครั้งสุดท้ายอย่างแรงพร้อมกับตะโกนช่วยด้วยมีเสียงเขย่าและเสียงปลุกดังทีๆเฮ้ยเชิดโว้ยเป็นอะไรไปวะฝันร้ายอีกละสิที่แท้ชัยเป็นคนปลุกเชิดลืมตากับพริบทีเหงื่อการไหลชุ่มโชกเป็นน้ำโอ้นี่เราฝันไปหรือนี่ดีที่เป็นความฝันโอ้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินเขารำพึงในใจก่อนที่จะถามชัยชัยนี่เราอยู่ที่ไหนวะอ้าวเราก็อยู่ที่คลองข้างตลาดไงก็เองบอกจะไปแถวปากอ่าวแล้วก็ไม่ไปแล้วก็นอนหลับไปนั่นแหละดีแล้วที่เราไม่ไปกันนะเชิดบอกอย่างดีใจและโล่งใจที่ทุกอย่างเป็นแค่ความฝันซึ่งมันอาจจะเป็นสังหรณ์คอยเตือนเขาว่าถ้าหากเขาขืนไปดำที่ปากอ่าวอย่างที่คิดไว้แล้วล่ะก็สภาพของเขาก็คงจะเหมือนกับในความฝันแน่ๆอย่างจริงแท้เลยทีเดียวจบ